ส่เบ็ดกบไว้อ๋อเฮ็ดเป็นไหมสั้นโอ้ยแล้วต้องได้ใส่เกลือบูดแล้วแบบสิเสียเป้าไปสั่งเลยปลามาใส่เบ็ดกบนี่ขี้กระเดือนเข้ามาปลาเลย all in the woods trying to catch some frogs let's see how we go tonight God look at my foot look at my shoes all the mud stacks it's gonna be hard walking through all this look at this road hey sticky all on my shoes gotta give me some water bootsที่ใส่เบ็ดกบ that's it so this is how you set up the frog pole let the worm dangle ให้กินเดือนดิ้นอยู่ไปสั้นใส่เบ็ดกบนะอยู่ทงนาเที่ยงนาอยู่ป่าคือเก่าอันยาวไปใส่เป็ดกบ out here deep in the woods now can't put some เป็ดกบกับเป็ดปลาลงนี่แถวนี้นี่จะกกยังอันนี้นี่กกเป็นน้ำนี่มันเป็นน้ำเบิดนี่วิธีใส่เป็ดกบ That's how you put the frog bait frog pole up clean a little smooth path set up the post setting up more frog bait he's not doing all the work just to let you know I've been doing some tooซอกบอลใส่เบ็ดกบแบบนี้แถวนี่แหละแถวป่า out in the jungle where Simba and Mufasa at enjoying the view guys rain came and it's gone it should be coming back
see how it goes. We about to go walk back to where we set up all the other hooks already and some fish. Deep in the jungle. Gotta make our own pathway.เฮ็ดทางยางเข้าป่าเข้าดงLucky my knife is sharp. Deep in the woods. Making our way, making our path. Breaking through. I'm in sandals. He's in boots. Check out this first frog bait pole. Oh, something's on there. Oh, ถือไก่มากินแม่นี่หลีไก่นี่ไก่ขอปากว่าเรื่องอื่น ก็ปาก ออกได้เยอะคนอื่นออกมาได้ พยายามเบ็ดกบกลางคืนแบบนี้นะ Out here in the woods in the middle of the night. Go look for the frog. Go check out a bait or fish line. Check it out. Let's see what we got. We caught a chicken. Had to cook up the chicken first. Come back and eat it. We're gonna see. ถือไก่ข่าไก่ต้มไก่กินพยายามเบ็ดกบอีกแบบนี้กบออกบ่ได้ไปต่อถึกแล้วโอ้ได้แล้วตัวหนึ่งกะมันเนี่ยได้แล้วนี่มันเต้นตึบอยู่
มานบัดนี้นะตายเอาไว้เสียเบ็ด check out these ones nothing empty จริงวะ บ่ร้อน ร้อนปะ น้ำลงหลายแล้ว การกบหากบเบ็ดกบ got another one ได้อีกแล้ว2 โต๊ะแล้ว Going deeper in the woods. Nothing. How dark it is. มืดปึ้ง ยังว่าไปเลิกกันโอ้โหแมนเลยนี่บอลหนึ่ง ล้างสกปรกทับมาเป็นเสียบ Out in the darkness. Look how dark it is. Here's light alone with my light now. Look at all this muddy water.
ร้อนใส่ปลาดุกปลาดุก baby catfish ถือปลาดุกโอ้โตปใหญ่ๆหนึ่งบัดนี้นะปลาดุกหน้า อ๋อที่ตัว มานมือนี่ มานได้เว้ยปกติมันสิบ่ได้ได้เปล่าตัว โอ้จนเกือบเบ็ดคายเลยนะฮัน โอ้ยังหักบ่ได้หรอก ผ้านี่เด้ ติดผ่านเนี่ยผ่าก็บ่เป็นแกนในตัวอ๋อมัน ง่ายแล้วตัวนี้ อ๋อที่ตัวปลาดุกจะเป็นตัวไหนปลาดุกนายเช้าจงตัวไหนนะก็เคยเห็นอีพ่ออีแม่ปลาดุกได้ โอ้เงียงเพิ่นก็ได้ เห็นจะได้เนาะบ่ขาดสิเอาขึ้นมาก่อนฟันยังบนมันนั่นเนี่ย เล็กหน่อยลดเด้อ เลื่อนตั้งอยู่ด้วยว้าวเรื่องขน้องจะไปหาเกิดผาพัดเนี่ยยังเบิดขาดโอ้หางเลยฟันมันตายได้เลยกระดูกนี่ทนตายยากป้าถูกผมมาแต่น้องตัวอะไรที่นี่คิดดูนี่หาได้ยากได้แล้วมาแล้วนี่ก่อนปวดได้ปะมันปวดได้แต่ยังปวดปะเอามือเบ็ดแล้วได้อยู่ได้อยู่ปลาดุกมานเลย ได้นี่คือท้องมันเอาพื้นตีลงออกมาเลยโอ้ยพออยู่แม่ปลาดุกเว้ย ปลาแซบๆ กลับมาไข่แล้วเขาเสียบแหนน คอยใส่ไม้นะคอยยับไปหน่อยหนึ่ง โอ้ คอยเสียบมันบอกว่าขั้นเบ็ดออนนี่สำคัญขั้นมันติดแหละมันจะอยู่หรอกมันดึงดื้อไปเลยเดี๋ยวไปน้ำเบ็ดเลยเดี๋ยวครับเขาน่ะเดี๋ยวสำคัญเลยการเบ็ดมาก่อนขั้นอ่อนโอ้ยยังไงสิมันเป็น ปลาดุกน้อยอีกแล้ว ไปใส่ปลาดูนี่อย่างเดียว มีเงียงเดียว ยังพวกปง
ไปใช่ละเดือน Trying to head home. Out the woods now. Heading out. He's over there. Heading out home. The way out. กลับเพื่อนบัดนี้ทางออกสบายดีทุกคนพ่อแม่พี่น้องตื่นมาแต่เช้ามายามเบ็ดกบบัดนี้นะทางยางเข่าเด้อนี่ Morning everybody. So today early in the morning gonna go check out the frog fishing pole. This is the road in right here. It's bad. Look at this. This shit gets stuck to your foot. พยายามเด็ดกบแต่เช้าตื่นมาแต่เช้าไปเลย5:30เดี๋ยวนี้นะหนทางเขา It's like 5:30 in the morning. Ten-minute walk away from over there. งามและเข่าแถวนี้ way over there. ย่างมาแต่พุ่น10 นาทียังจะไปอีกฮอดพุ่นลมพุ่นประมาณบ่ได้หยังเอาเบิดแล้วอยู่หั่นน่ะ4 หลังประมาณจักหน้อยเบิ่งเด้อตัวนี้สิได้บ่ตัวมันเคยถึกบ่ถึกบ่ถึกWalking out a different way. No luck. Early morning. Yang thang lặt này nè. สบาย อยู่ในป่าออกเป็นผีปีศาจเลยเคยมาหรือบ่บ่เคยมาเข้าผีปีศาจจังจื้อดอกเด้เพียงเด้ขัวโอ้แม่นและมาฮอดอย่างนี้แต่บ่เคยมาพี่บ่เคยมาฟังนี่นี่ขัวนะโอ้ homemade shift bridgeได้กุดปูเลยกุดอาจารย์ล้อน้ำพักแน่เจ้แจนเติร์ดมีห้องน้ำพร้อมไหมมีเบิดโอ้กิกะยิงไว้มาทางไหนดีแม่นทิศเผาเนี่ยผีปีศาจ the cemetery area where we donate our bricks Man. Where they burn the people. Right here. วางเขาจูดคน
ทางออกเมื่อบัดนี้